ถ้ายกอีเกียมาอยู่ที่แอสไพร์รัตนาธิเบศเวสตันจะเป็นไงคงเป็นการรวมตัวกันที่พิเศษระดับนัมเบอร์วันกับห้องที่ปรับเปลี่ยนได้ทุกองศาตามใจจะ work from condo ก็ได้หรือจะ home cafe style ก็ดีพร้อมฟังก์ชันครบจริงไม่มีข้อจำกัด space ลงตัวลงใจสบายส่วนไลฟ์สไตล์เหรอเลือกได้เลยทุกออเดอร์พร้อมส่งถึงที่ย่านออฟฟิศสุดปังเพลินไปกับสวนสุดชิลสุดคิ้วไปกับคาเฟ่สุดที่แอสไพร์รัตนาธิเบศเวสตันถึงแล้วชิคปะ Welcome to Aspire คอนโดที่จะเปลี่ยนฟีลลิ่งการใช้ชีวิตด้วย Living Space ดีไซน์มาแบบจัดเต็มสุดๆนี่แหละวิถีคน Aspire สนใจทักได้นะแล้วพบกันที่ Aspire รัตนาธิเบศเวสตันคอนโดแต่งครบสไตล์คุณเพียง 1.59 ล้าน